สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Up Future Channel ครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับเราจะมาติดตามข่าวบอร์ดรฟม.เคาะสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลช่วงแครายลำสาลีนะครับซึ่งจะมีการวางหาตัวเอกชนรับจ้างในเดือนตุลาคม 2564 นี้รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง Up Future Channel ได้เลยครับเป็นรายงานข่าวจากประชาชาติธุรกิจเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 นายภัคพงศ์สิริกันทรมาศผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการรฟม.ครั้งที่ 5 ประจำปี 2564 มีมติอนุมัติให้รฟม.ดำเนินโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลช่วงแครายลำสาลีตามขั้นตอนในพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนประจำปีพุทธศักราช 2562 ตามมติคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกหรือคจร.นะครับในคราวประชุมครั้งที่ 1 ประจำปี 2563 เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2563 และเป็นไปตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติฉบับที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2561 โดยให้รฟม.นำเสนอขอความเห็นชอบในการดำเนินโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลจากกระทรวงคมนาคมและคณะรัฐมนตรีต่อไปและพร้อมกันนี้นะครับคณะกรรมการรฟม.ได้มีมติอนุมัติให้รฟม.ดำเนินการก่อสร้างฐานรากโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลไปพร้อมกับโครงการทางด่วนขั้นที่ 3 สายเหนือตอน N2 ในความรับผิดชอบของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยโดยมีกรอบวงเงินรวม 1,470 ล้านบาทซึ่งจะประกอบด้วยค่างานก่อสร้างฐานรากโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลในส่วนที่ซ้อนทับกับโครงการทางด่วนขั้นที่ 3 สายเหนือตอน N2 นะครับจำนวน 1,418 ล้านบาทและค่าจ้างปรึกษาควบคุมงานก่อสร้างจำนวน 52 ล้านบาทและได้มีมติอนุมัติแหล่งเงินก่อสร้างฐานรากโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลโดยให้กระทรวงการคลังพิจารณาจัดหาแหล่งเงินกู้ที่เหมาะสมและให้สำนักงานงบประมาณพิจารณาจัดสรรเงินงบประมาณประจำปีรายได้แก่รฟม.ให้เพียงพอเพื่อการชำระหนี้แก่แหล่งเงินกู้ทั้งในส่วนเงินต้นดอกเบี้ยค่าใช้จ่ายในการกู้เงินและค่าใช้จ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังจะตกลงกับรฟม.ต่อไปทั้งนี้นะครับรฟม.จะเร่งรัดนำเสนอเรื่องดังกล่าวไปยังกระทรวงคมนาคมเพื่อพิจารณานำเรื่องเสนอขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีโดยเร็วเพื่อให้สอดคล้องไปกับการดำเนินงานโครงการทางด่วนขั้นที่ 3 สายเหนือตอน N2 ที่ปัจจุบันนะครับทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทยอยู่ในระหว่างเตรียมเสนอขออนุมัติดำเนินโครงการจากคณะรัฐมนตรีทั้งนี้นะครับจะมีการหาตัวผู้รับจ้างเอกชนภายในเดือนตุลาคม 2564 โดยทั้ง2หน่วยงานมีแผนจัดการประกวดราคาหาผู้รับจ้างก่อสร้างร่วมกันภายในเดือนตุลาคม 2564 อันจะเป็นประโยชน์ในด้านการลดภาระการก่อสร้างย่นระยะเวลาการก่อสร้างนะครับแล้วก็ลดปัญหาการจราจรระหว่างการก่อสร้างทั้งยังช่วยลดผลกระทบในระหว่างการก่อสร้างต่อประชาชนให้เหลือน้อยที่สุดอีกด้วยสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนะครับช่วงแครายลำสาลีบึงกลุ่มเป็นระบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยวนะครับหรือว่าโมโนเรลมีโครงสร้างทางวิ่งยกระดับจำนวน20สถานีในระยะทาง 22.1 กิโลเมตรโดยพื้นที่โครงการมีส่วนซ้อนทับกับโครงสร้างทางด่วนขั้นที่ 3 ตอน N2 บนแนวถนนประเสริฐมนุกิจเป็นระยะทาง 7.2 กิโลเมตรนะครับซึ่งมีจำนวน6สถานีด้วยกันซึ่งรูปแบบเบื้องต้นของฐานรากโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลจะเป็นการก่อสร้างโครงสร้างทางวิ่งเป็นคานคอนกรีตนะครับที่วางบนคานขวางและเป็นแบริ่งชูและออกแบบให้มีเสาต่อหม้อสายสีน้ำตาลแทรกระหว่างเสาทางด่วนที่ก่อสร้างไว้แล้วมีระยะระหว่างช่วงต่อหม้อโดยทั่วไปประมาณ 25-30 เมตรเรามาต่อกันที่ความคืบหน้าของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับซึ่งในเดือนกันยายนนี้จะมีการประมูลรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ช่วงต่อปูนราชบูรณะนะครับมูลค่า 100,000 ล้านบาทซึ่งคาดว่าจะมีการเริ่มก่อสร้างในเดือนกันยายนปีหน้านะครับแล้วก็จะมีการเปิดให้บริการในเดือนธันวาคม 2570
เป็นรายงานข่าวจากกระทรวงคมนาคมแจ้งความคืบหน้าการดำเนินโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ช่วงต่อปูนราชบูรณะนะครับวงแหวนกาญจนาภิเษกในระยะทาง 23.6 กิโลเมตรวงเงินลงทุน 1.01 แสนล้านบาทว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างเร่งสำรวจอสังหาริมทรัพย์ตามแนวสายทางของโครงการนะครับและจัดทำร่างเอกสารรายละเอียดเงื่อนไขการประกวดราคาหรือว่า TOR โดยรฟม.ตั้งเป้าหมายจะเปิดประมูลภายในเดือนกันยายน 2564 ได้ผู้ชนะการประมูลต้นปี 2565 และเริ่มก่อสร้างในเดือนกันยายน 2565 และคาดหมายว่าจะเปิดให้บริการในเดือนธันวาคม 2570รายงานข่าวจากกระทรวงคมนาคมยังแจ้งต่อว่าเบื้องต้นทางรฟม.จะเปิดประมูลงานโยธาด้วยวิธีประกวดราคานานาชาตินะครับตามพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างซึ่งดำเนินการในลักษณะเดียวกับการประมูลโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงต่อปูนคลองบางไผ่โครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายช่วงหัวลำโพงบางแคและช่วงบางซื่อท่าพระนะครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายช่วงแบริ่งสมุทรปราการและช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตและโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรีเพราะฉะนั้นจึงมั่นใจว่าจะไม่มีปัญหาเหมือนการประมูลโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีนะครับที่เปิดให้เอกชนร่วมลงทุนก่อสร้างช่วงตะวันตกติดตั้งจัดหาระบบไฟฟ้าและรับสัมปทานเดินรถและบำรุงรักษาตลอดเส้นทางนะครับรวมช่วงตะวันออกมีนบุรีศูนย์วัฒนธรรมที่ทางรฟม.ก่อสร้างคืบหน้าแล้วกว่า 81% เป็นระยะเวลา 30 ปีรายงานข่าวจากกระทรวงคมนาคมยังแจ้งต่ออีกว่าในส่วนของงานติดตั้งระบบไฟฟ้าการเดินรถไฟฟ้าการบำรุงรักษาคาดว่าจะใช้วงเงินประมาณ 20,000 ล้านบาทโดยจะเปิดให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐในรูปแบบ PPP Gross Cost นะครับระยะเวลา 30 ปีซึ่งจะเหมือนกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนคลองบางไผ่อย่างไรก็ตามนะครับการดำเนินงานในเวลานี้ยังไม่มีปัญหาใดที่จะเป็นอุปสรรคในการเดินหน้าโครงการที่ทำให้ต้องหยุดชะงักลงสำหรับเรื่องของการเว้นคืนที่ดินนั้นอยู่ระหว่างทยอยดำเนินการซึ่งยังไม่พบปัญหาอุปสรรคนะครับทั้งนี้ตามหลักกฎหมายด้านการเว้นคืนที่ดินจะต้องมีการจ่ายค่าชดเชยให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการเว้นคืนบริเวณพื้นที่ในโครงการอยู่แล้วซึ่งอยู่ระหว่างตรวจสอบและพิจารณาค่าทดแทนโดยโครงการนี้นะครับจะมีค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน 1.59 หมื่นล้านบาทมีการเว้นคืนที่ดิน410แปลงอาคารสิ่งปลูกสร้าง267หลังสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับมีระยะทางทั้งหมด 23.6 กิโลเมตรจะเป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน 12.6 กิโลเมตรและโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ 11 กิโลเมตรมี 17 สถานีนะครับเป็นสถานีใต้ดิน 10 สถานีและสถานียกระดับ 7 สถานีมีอาคารจอดแล้วจอด2 แห่งและอาคารจอดรถไฟฟ้าโดยเป็นโครงการรถไฟฟ้าเชื่อมกรุงเทพฝั่งธนบุรีและจังหวัดสมุทรปราการครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง Up Future Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ